마태복음 16장 16절의 말씀으로 우리의 신앙을 고백하도록 ขอให้ทุกท่านสารภา 하겠습니다. พความเชื่อด้วยกันนะครับในมัทธิวบทที่16ข้อที่16ว่า 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 아멘. 우리 옆에 분들을 축복해 주시기 ขอให้ 바랍니다. เราอวยพรคนข้างๆของเราครับ 높고 깊고 넓은 영원한 복을 누립시다. ขอให้เรานั้นอยู่ในพระพรที่ลึกสูงและกว้างและเป็นนิรันดร์ 여러분들이 영원한 복 속에 있으면 그보다 더 높은 것이 없고 깊은 것이 없고 넓은 것이 없습니다. ถ้าทุกท่านอยู่ในพระพรที่เป็นนิรันดร์นะครับจะไม่มีอะไรที่สูงไปกว่านั้นไม่มีอะไรที่ลึกไปกว่านี้และไม่มีอะไรที่กว้างไปกว่าพระพรที่เป็นนิรันดร์แล้วครับ 그 영원한 복의 시작이 바로 예배입니다. และจุดเริ่มต้นของพระพรนิรันดร์นี้คือการนมัสการ 하나님이 저와 여러분들을 이 예배 자리로 불러주셨기 때문에 เนื่องจากพระเจ้าทรงเรียกเรามาให้เรามานมัสการในที่แห่งนี้ 저와 여러분들은 당연히 이 영원한 복을 누리셔야 ดัง 됩니다. นั้นมันเป็นสิ่งที่แน่นอนครับที่เราต้องชื่นชมยินดีในพระพรที่เป็นนิรันดร์นี้ 제가 원래 한국에 갈 때 계획은 한 주만 있다가 올 계획으로 จ 갔는데요. ริงๆแผนของอาจารย์ที่ไปเกาหลีนะครับวางแผนไว้ว่าจะไปเกาหลีแค่อาทิตย์เดียว 한 주를 더 늦게 오니까 แต่พอมาสายอีกอาทิตย์หนึ่ง 도망갔냐고 연락이 왔어요. แล้วก็มีคนทักมาหาอาจารย์นะครับว่าหนีหรือเปล่า 한 주 만약에 더 늦어질 것 같으면 이제 죽었냐고 연락이 올까봐 เขากลัวว่าถ้าดีเลย์ไปอีกอาทิตย์หนึ่งจะมีคนทักมาว่าอาจารย์เสียชีวิตแล้วหรือยัง 빨리 อา 왔습니다. จารย์ก็เลยรีบมานะครับ 뭐 죽었냐고 물어보는 건 괜찮아요. 왜냐 지옥을 안 갔으니까 분명히 지옥을 안 จ 가니까요. ริงๆการถามว่าอาจารย์เสียชีวิตหรือยังเนี่ยยังโอเคครับเพราะว่าไปแผ่นดินสวรรค์แน่นอน 근데 진짜 되게 바빴습니다. แต่ว่ายุ่งมากครับในครั้งนี้ที่ไป 너무 현장은 바쁜 일들이 많이 있습니다. ในทุ่งนามีเรื่องให้เรายุ่งอยู่เสมอครับ 네, 오늘 이 파란만장한 다윗이라는 제목의 말씀을 가지고 말씀을 나누는데요. วันนี้เราจะแบ่งปันในพระวจนะโดยมีหัวข้อเรื่องว่าดาวิดที่ผันผวน 성경에 나오는 인물들의 모든 삶을 보면 파란만장합니다. ถ้าเราดูในบุคคลในพระคัมภีร์ทั้งหมดนะครับพวกเขาใช้ชีวิตที่ผันผวนทุกคนครับ 근데 사실은 우리 인생 한 분 한 분이요 그 인생이 파란만장해요. แล้วเราแต่ละคนส่วนตัวก็มีชีวิตที่ผันผวนเช่นเดียวกัน 그래서 먼저 서론적으로 세상의 파란만장이 뭔가 เพราะฉะนั้นในบทนำนี้นะครับเราจะมาพูดถึงว่าการผันผวนของโลกคืออะไร 세상에서 파란만장한 삶을 살았다라고 하면요. ถ้าโลกใบนี้คนในโลกใบนี้บอกว่าเขาใช้ชีวิตที่ผันผวน 첫 번째로 얘기하는 것이 สิ่งแรกที่พวกเขาจะพูดถึง 많이 가난했던 사람이 부자가 되는 경우를 우리는 파란만장하다 그러죠. คือเราผู้คนที่อยู่ท่ามกลางความยากจนกลายเป็นผู้ที่มั่งคั่งเราจะบอกว่าพวกเขาใช้ชีวิตที่ผันผวน 여러분이 잘 아시는 우리 한국의 현대라는 그 회사는요. เหมือนกับบริษัทฮุนไดนะครับที่เรารู้จักกันดีในประเทศเกาหลี 그 현대를 세운 그 주인이 เจ้าของที่สร้างบริษัทฮุนได 그 가난한 시골집에서 소 한 마리를 갖다가 끌고 와서 시작한 기업이 현대입니다. บริษัทฮุนไดเป็นบริษัทที่เริ่มต้นจากวัวหนึ่งตัวที่อยู่บ้านนอกครับ 지금도 마찬가지지만 ตอนนี้ก็เช่นเดียวกัน 한국에서는 한때 최고의 부자였었어요. ในประเทศเกาหลีฮุนไดเคยเป็นบริษัทที่ร่ำรวยที่สุด 그래서 그 사람의 삶을 두고 파란만장한 삶이라고 이렇게 얘기를 แล้ว 합니다. ชีวิตของคนคนนั้นคนบนโลกใบนี้ก็จะบอกว่าเป็นชีวิตที่ผันผวนครับ 근데 그 파란만장한 삶의 삶 속에서요. 그 가난이 부자가 됐다. แต่ว่าในชีวิตที่ผันผวนนั้นความยากจนกลายเป็นความร่ำรวย 정말 가난이 뭔지 알고 부자가 뭔지를 알아야 여러분 진짜 파란만장한 삶을 사는 겁니다. จะเป็นชีวิตที่ผันผวนได้ที่แท้จริงก็ต่อเมื่อเรารู้ว่าอะไรคือความยากจนที่แท้จริงและความร่ำรวยที่แท้จริง 단순하게 그냥 가난했기 때문에 부자가 되고 싶어서 부자가 된 사람은요. เราคนที่อยากเป็นคนรวยเพราะเขาไม่อยากยากจน 결국엔 나중에 다시 가난한 자로 돌아가는 경우가 많이 있어요. ท้ายที่สุดแล้วเขาจะกลับไปยากจนเหมือนเดิมครับจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมากมาย 그래서 빌립보서 4장 12절은 이렇게 เพ 말씀합니다. ราะฉะนั้นในฟิลิปปีบทที่4ข้อ12เลยกล่าวไว้แบบนี้ครับ 사도 바울이 고백하기를 เหมือนกับที่อัครทูตเปาโลนั้นได้สารภาพ 나는 빈에 처할 줄도 알고 부에 처할 줄도 아는 일체의 비결을 배웠노라. ว่าเขาได้เรียนรู้เคล็ดลับข้าพเจ้ารู้จักความขาดแคลนและรู้จักความอุดมสมบูรณ์เขาได้เรียนรู้เคล็ดลับเหล่านี้ 가난하고 부자가 아니라 가난한 것이 무엇이고 부자가 무엇인지를 아는 것이 더 중요합니다. เพราะฉะนั้นมันไม่ได้สำคัญครับว่าเราจนหรือเรารวย แต่สำคัญที่ว่าเรารู้จักว่าความจนคืออะไรและความรวยคืออะไร
여러분들이 결론을 내셔야 돼요. เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านมีบทสรุปครับ 사도 바울처럼 내가 그리스도 안에서 내게 능력 주시는 자 안에 내게 능력 주시는 자 안에서 무엇이든지 할 수 있다. เหมือนกับคำสารภาพของเปาโลว่าข้าพเจ้าเผชิญได้ทุกอย่างโดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า 그게 가난하지도 않고 부자도 아니고 넉넉한 겁니다. นั่นคือการเพียงพอและอุดมสมบูรณ์ที่ไม่ใช่ทั้งยากจนและร่ำรวย 그러나 세상은 이 가난에서 부자가 됐을 때 그걸 파란만장하다고 얘기를 하지요. แต่ว่าโลกใบนี้ก็จะพูดแบบนี้ครับว่าจากคนรวยจากคนจนกลายเป็นคนรวยนั่นคือการชีวิตที่ผันผวน 그리고 또 하나는 악한 사람이 선해졌을 때 그 사람의 삶을 두고 파란만장하다고 얘기를 และ 합니다. อีกอย่างหนึ่งครับคนบนโลกใบนี้จะบอกว่าเป็นชีวิตที่ผันผวนก็ต่อเมื่อคนชั่วกลายเป็นคนดี 근데 분명한 사실은 แต่ความจริงที่แน่นอนครับ 어느 것이 악한 거고 어느 것이 선한 건지 อะไรคือสิ่งที่ชั่วและอะไรคือสิ่งที่ดี 분명한 기준이 무엇이냐 이겁니다. มาตรฐานที่ชัดเจนนั้นคืออะไร 물론 세상에서 세상 기준으로 봤을 때 선한 사람들 때문에 세상의 질서는 지켜지고 있어요. แน่นอนครับว่าระเบียบของโลกในปัจจุบันนี้ถูกรักษาด้วยคนดีในโลก 우리가 차를 운전하면서 갈 때 ในตอนที่เราขับรถนะครับ 많이 밀려 있지만 그 길을 지키면서 가는 사람이 있고 ถึงแม้ว่ารถจะติดแต่เราก็ยังคงไปในทางที่ถูกต้อง 근데 자기가 빨리 가려고 많은 기다리는 사람을 갖다가 제치고 가는 사람들이 많이 있죠. แต่ก็จะมีคนหลายๆส่วนนะครับที่แซงเพื่อที่จะไปให้เร็วขึ้น 우리는 좀 미련해 보이지만 그 길을 따라서 가는 사람을 착한 사람이라고 얘기하고 เราคนที่ดูเหมือนโง่นะครับที่รอรถติด 거기를 끼어드는 사람을 악한 사람이라고 얘기를 เรา 합니다. เรียกคนเหล่านี้ว่าเป็นคนดีและคนที่แซงก็คือคนไม่ดี 그 기준은 세상의 질서를 위한 기준이에요. มาตรฐานเหล่านี้คือมาตรฐานที่มีไว้เพื่อระเบียบของโลก 그 선한 사람이라고 하는 사람들도 그 악한 상황이 되면은요 그럴 수밖에 없는 것이 세상입니다. โลกใบนี้คือสถานที่ที่ไม่ว่าจะเป็นคนดีขนาดไหนสภาพแวดล้อมจะทำให้เขาชั่วได้ 그리고 이제 더 파란만장한 건 뭐냐? 죽을 뻔했다가 살아난 사람들을 두고 우리가 파란만장한 삶을 살았다 이렇게 얘기를 และชีวิต 합니다. ที่ผันผวนมากกว่านั้นคืออะไรครับ จากชีวิตที่เกือบตายไปสู่กลับมามีชีวิตอีกครั้ง 그러나 우리가 진짜 파란만장한 것이 무엇인지를요 แต่ว่าขอให้เรารู้จักจริงๆครับว่าชีวิตที่ผันผวนที่แท้จริงคืออะไร 이 시간을 통해서 확인하셔야 됩니다. ขอให้เรายืนยันโดยผ่านเวลานี้ 그 파란만장한 삶을 살았던 사람 중에 한 사람이 오늘 다윗인데요. แล้วหนึ่งในคนที่ใช้ชีวิตที่ผันผวนนะครับนั่นก็คือดาวิด 다윗은 워낙 파란만장한 삶을 살았기 때문에 많은 사건이 있었지만 เนื่องจากว่าดาวิดนั้นใช้ชีวิตผันผวนมากจึงมีเหตุการณ์มากมายในชีวิตของเขา 다윗에게 일어났던 세 가지 사건만 간단하게 말씀을 แต่วัน 드리겠습니다. นี้เราจะแบ่งปันใน3เหตุการณ์ใหญ่ๆนะครับที่เกิดขึ้นในชีวิตของดาวิด 첫째는 다윗의 목동 때의 일입니다. อย่างแรกคือเหตุการณ์ตอนเลี้ยงแกะของดาวิดครับ 오늘 본문 내용의 말씀이기도 한데요. เป็นข้อพระวจนะหลักที่เราได้อ่านไปในวันนี้ 다윗은 누구보다도 자신을 아는 자였어요. ดาวิดนั้นเป็นคนที่รู้จักตัวเองดีมากกว่าใคร 여러분 이 땅을 살아가면서요. ในการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้นะครับ 자신을 아는 것이 너무도 การ 중요합니다. รู้จักตัวเองนั้นสำคัญอย่างมาก 자신을 인정하는 것이 너무 중요해요. การยอมรับตัวเองเนี่ยสำคัญมาก 그 자신을 어떻게 알고 어떻게 인정하느냐가 중요한 겁니다. แต่สำคัญกว่านั้นคือเรารู้จักตัวเองยังไงและยอมรับตัวเองยังไง อันนี้สำคัญกว่า 각자 여러분들 자신이 어느 정도로 중요하느냐? เราแต่ละคนส่วนตัวมีความสำคัญขนาดไหน 하나님이 우리를 위해서 사단도 이겨주시고 세상도 이겨주실 수가 있는데요. พระเจ้าสามารถที่จะเอาชนะโลกและซาตานเพื่อเราได้ 여러분 개인을 위해서는 참 하나님도 힘들어하시는 거예요. แต่พระเจ้าจะลำบากต่อหน้าใครต่อหน้าเราครับทุกท่าน 그 대표적인 사람이 야곱이었습니다. หนึ่งในตัวแทนในเรื่องนี้คือยาโคบครับ 야복강 나루에서 하나님이요 그 야곱과 씨름을 할 때에 ในตอนที่ยาโคบปั้มสู้กับพระเจ้า 일부러 져주셨잖아요. พระเจ้ายอมแพ้ให้กับยาโคบ 그만큼 하나님의 입장에서는 우리보다 훨씬 센 세상 사단을 이겨줄 수가 있는데 เพราะฉะนั้นพระเจ้าสามารถที่จะเอาชนะโลกและซาตานที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเราได้ 우리와는 져주시는 거예요. แต่ทำไมพระเจ้าถึงยอมให้กับเรา 다시 말하면 그만큼 우리 개인이 중요하고요. นั่นหมายความว่าตัวเราสำคัญอย่างมาก 우리 개인이 나를 인정하는 것이 중요하다는 ใน 거예요. การที่เรายอมรับตัวเราเองก็สำคัญมากเช่น 그래서 กัน 자신을 아는 것만큼 강한 자가 เพ 없습니다. ราะฉะนั้นไม่มีใครที่แข็งแกร่งเท่ากับคนที่รู้จักตัวเองครับ
내가 진짜 나를 알면 ถ้าเรารู้จักตัวเองจริง 강해질 수가 있지요. ๆ เราจะแข็งแกร่งขึ้น 강해진다는 것은 다른 것에 영향을 받지 않는 것이 강한 겁니다. การที่แข็งแกร่งขึ้นนั่นหมายความไม่ได้รับอิทธิพลจากสิ่งอื่น 그래서 다윗이 자신을 목동생활할 때 자신을 너무 잘 알았어요. แล้วในตอนที่ดาวิดเลี้ยงแกะนะครับเขาได้รู้จักตัวเองจริง 그 다윗은 그래서 작은 건 사명에서부터 시작을 한 ๆ 사람입니다. เพราะฉะนั้นดาวิดเป็นคนที่เริ่มต้นจากหน้าที่อันเล็กน้อยของเขาครับ 형들이 사무엘의 부름을 받고 전부 집으로 돌아갔을 때예요. ในตอนที่พี่ๆของเขาได้รับการเรียกจากซามูเอลไป 다윗은 혼자 들판에서 양을 지킨 자입니다. ดาวิดคือหนึ่งคนที่ยอมรักษาและปกป้องทุ่งหญ้านั้นไว้ 근데 그 양을 지키면서 그냥 지킨 것이 아니라 แล้วปกป้องแกะไว้ไม่ใช่ปกป้องเฉย 사자와 곰으로부터 그 양을 지킨 거예요. ๆปกป้องแกะจากสิงโตและหมี 자기의 맡은 사명이 무엇인지를 안 겁니다. เขารู้ครับว่าหน้าที่ที่เขาได้รับมอบหมายนั้นคืออะไร 사명이 있기에 เนื่องจากเขามีหน้าที่ 위험을 무릅쓰고 사자와 곰으로부터 자기가 맡은 양을 보호한 거예요. เขาถึงยอมเสี่ยงชีวิตของตัวเองเพื่อปกป้องแกะที่เขาได้รับมอบหมาย 그런 가운데 다윗이 깨달은 것이 뭐냐? แล้วทำกลางสิ่งเหล่านี้อะไรคือสิ่งที่ดาวิดนั้นได้ตระหนัก 연약한 나도 내게 맡긴 이 양을 사자와 곰으로부터 보호를 하는데 แม้กระทั่งเราที่อ่อนแอเรายังรักษาลูกแกะเหล่านี้จากสิงโตและหมี 하나님이 나를 보호하시고 책임지지 않으시겠느냐? แล้วทำไมพระเจ้าจะไม่ปกป้องและรักษาเรา 자기의 사명을 통해서 상황과 환경을 통해서 하나님을 발견하는 거죠. โดยผ่านหน้าที่ของตัวเองโดยผ่านสถานการณ์และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาได้ค้นพบพระเจ้าครับ 다시 말하면 또한 하나님의 은혜를 통해서 그 사명이 발견되어지니까 위험을 무릅쓰고 사자와 곰에서부터 양을 보호할 수 있는 거죠. หรือถ้าพูดใหม่ก็คือ เพราะว่าโดยผ่านพระคุณของพระเจ้าเขาได้ตระหนักในหน้าที่ของเขา เขาจึงสามารถที่จะปกป้องลูกแกะเหล่านั้นที่เขาได้รับมอบหมายได้ 이때 다윗은요 사무엘로부터 기름 부음을 받았어요. แล้วในช่วงเวลานั้นครับเขาได้รับการเจิมจากซามูเอล 여러분 목동으로 있을 때 왕이 될 것이라는 기름 부음을 받았는데요. ทุกท่านครับตอนที่เขาเป็นคนเลี้ยงแกะเขาได้รับการเจิมให้เป็นกษัตริย์ 그 기름 부음을 받고 난 후에 크게 여호와의 신에 감동했다라고 얘기했습니다. แล้วหลังจากที่เขาได้รับการเจิมพระวิญญาณของพระยาเวห์ก็สวมทับดาวิดตั้งแต่วันนั้น 13절에 그렇게 기록이 돼 있죠. ในข้อที่ 13 ที่เราอ่านไปนะครับ 하나님이 세운 선지자를 통해서 기름 부을 때 ในตอนที่พระเจ้าทรงให้ผู้เผยพระวจนะที่พระเจ้าทรงแต่งตั้งขึ้นมาให้การเจิม 곧 그 기름을 통해서 성령 충만함을 얻는 겁니다. โดยผ่านน้ำมันที่เจิมนั้นได้รับการเปี่ยมล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์ 그 성령 충만함이 임할 때 แล้วในตอนที่การเปี่ยมล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเกิดขึ้น 그리스도가 깨달아지는 거예요. เขาได้ตระหนักถึงพระคริสต์ครับ 주의 성령이 아니고는 예수를 주라 시인할 수 없다 เพราะว่าใน 그랬습니다. พระคัมภีร์บอกอย่างชัดเจนว่าถ้าปราศจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่มีใครสามารถที่จะสารภาพได้ว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า 어떻게 우리가 그리스도를 깨달을 수 있느냐? ทำไมเราสามารถตระหนักในพระคริสต์ได้ยังไงครับ 하나님의 영인 성령의 감동이 되는 거죠. โดยผ่านการเปี่ยมล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์ 그때 그리스도가 깨달아지는 แล้ว 겁니다. ในตอนนั้นเราถึงจะตระหนักในพระคริสต์ครับ 그 그리스도가 깨달아질 때 그 그리스도 안에 있는 삼중직의 은혜 속으로 들어가는 것이 성령의 และ 역사입니다. การงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์คือเมื่อเราตระหนักในพระคริสต์แล้วเราเข้าไปอยู่ใน3ตำแหน่งของพระคริสต์ 여러분은 주일마다 매일 듣는 그리스도일지 모르지만은요. เราอาจจะได้ยินพระคริสต์ในทุกสัปดาห์และทุกอาทิตย์ 현장에서는 그 그리스도를 듣기가 그렇게 쉬운 것이 아닙니다. แต่ในทุ่งนามันไม่ใช่เรื่องง่ายครับที่จะได้ยินเรื่องราวของพระคริสต์ 제가 한국에 있을 때요. ในตอนที่อาจารย์อยู่ที่เกาหลีนะครับ 지금 한국에 전국적으로 태국 사람들이 많이 있더라고요. ตอนนี้ทั่วประเทศเกาหลีมีคนไทยเยอะมาก 거의 가는 지역마다 태국 사람들이 있습니다. ทุกพื้นที่ทุกจังหวัดแทบจะมีคนไทยหมดเลยครับ 그래서 제가 한 주간 곳곳에 있는 태국 사람들을 많이 만나고 왔어요. แล้วตลอด1สัปดาห์ที่ผ่านมาอาจารย์ก็เลยไปหาคนไทยแต่ละคนที่อยู่ที่นั่น 그러다가 마지막 돌아온 날에는 แล้ววันสุดท้ายที่อาจารย์จะบินกลับ 술집에 갔어요. อาจารย์ก็ไปร้านเหล้าครับ 물론 술 마시러 간 것이 แน่ 아니라 นอนเขาว่าไม่ได้ไปกินเหล้านะครับ 거기에 그 우리 교회에서 신앙생활을 하던 우리 백성훈이라는 집사님이 계셨는데요. มีมัคคณายกเบกซองอุนนะครับที่ใช้ชีวิตที่ดำเนินชีวิตในความเชื่อในคริสตจักรของเรา 그분이 어쩔 수 없이 사업 관계상 술집에 갔다가 거기에 이제 여자들을 모아놓은 거예요. แล้วโดยการทำธุรกิจเนี่ยต้องไปคุยที่นั่นก็เลยต้องไปกินคุยกันที่ร้านเหล้านะครับ
แล้วเขาก็ให้ผู้หญิงเนี่ยรวมกัน 그냥 일반 술집이 아니라 아주 좋은 ไม่ 술집입니다. ใช่ร้านเหล้าแบบเกรดต่ำๆนะครับแต่เป็นร้านเหล้าแบบไฮโซมาก 제가 술집 소개하는 건 아닌데 아주 비싼 집이에요. อาจารย์ไม่ได้แนะนำร้านเหล้านะครับแต่ว่าเป็นร้านเหล้าที่แพงมาก 10명을 모아놨더라고요. 라고- 여자분들을. พาผู้หญิงมา10 คน 마침 그날따라 이 예약을 했는데 예약된 손님들이 안 오셔가지고 딱 기회가 됐어요. แล้ววันนั้นเนี่ยจริงๆมีคนอื่นจองไว้ แต่ว่าเขาไม่มาอาจารย์ก็เลยได้ไป 갔더니 손님들이 거의 แล้ว 없더라고요. ก็เลยแทบจะไม่มีลูกค้าเลยครับ 그래서 10명을 앉혀놓고 복음을 แล้วก็ 전했습니다. ให้10 คนเนี่ยนั่งลงแล้วก็ประกาศข่าวประเสริฐที่นั่น 한참 전하고 แล้วประกาศไปเรื่อย 이제 막 그들이 반응이 보이고 ๆ แล้วเขาเริ่มมีการตอบสนอง 이제 영접을 하려고 แล้วกำลังจะรับเชื่อ 그리스도의 삼중직을 딱 선포하는데요. พอเป่าประกาศ3 ตำแหน่งของพระคริสต์ 손님들이 우르르 몰려오는 ลูกค้าเข้ามาเต็มร้านเลยครับ 갑자기 복음 듣던 사람들이요. เราผู้คนที่กำลังฟังข่าวประเสริฐอยู่ 손님들이 갑자기 몰려오니까 พอลูกค้าแห่กันเข้ามา 어쩔 수 없이 이 멈출 수밖에 없었어요. ก็เลยต้องหยุด 그 손님들이 오니까 เพราะว่าลูกค้าเข้ามาถูกไหม 더 이상 얘기를 할 수가 없는 거예요. ไม่สามารถที่จะพูดต่อได้ 심지어는 우리가 앉아 있었던 자리까지 비워줘야 되는 상황이었어요. แล้วมันถึงขนาดเหตุการณ์ที่ว่าที่เรานั่งอยู่เนี่ยเราก็ต้องออกไปให้ลูกค้าคนอื่นเข้ามา 그래서 어쩔 수 없이 영접은 시키지 못하고 ก็เลยไม่สามารถที่จะนำเขาอธิษฐานรับเชื่อได้ 다음 기회를 약속하고선 나왔는데요. แล้วก็สัญญาถึงว่าเราจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ออกมานะครับ 아마 그 집 주인이랑 그 집 사람들은 저를 부를 겁니다. แล้วก็เชื่อนะครับว่าเจ้าของร้านกับครอบครัวของเขาเนี่ยจะเรียกอาจารย์โจอีกครั้งหนึ่งแน่นอน 왜냐 제가 가니까 없던 손님들도 우르르 เพราะว่า 왔으니까요. อะไรเพราะว่าพออาจารย์ไปปุ๊บลูกค้าที่ไม่มีเลยแม้แต่คนเดียวก็เข้ามาเต็มร้านเลย 여러분 그리스도가 선포되는 그때요 항상 사단은 방해를 ทุก 합니다. ท่านครับในตอนที่พระคริสต์ถูกเป่าประกาศ จะมีการขัดขวางของซาตานเกิดขึ้นแน่นอน 어차피 제가 지속해서 갈 수 있는 장소가 아니기 때문에 เพราะว่ายังไงก็ไม่ใช่สถานที่ที่อาจารย์สามารถที่จะต่อเนื่องได้ 다른 사람을 연결해 주고 왔는데요. ก็เลยให้ไปเชื่อมต่อกับคนอื่นนะครับให้คนอื่นรับต่อ 우리는 언제 어디서나 그리스도를 선포할 준비가 돼 있어야 แต่ 됩니다. เรานั้นต้องเตรียมพร้อมที่จะสามารถที่จะพูดถึงเป่าประกาศถึงข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์ได้ทุกเมื่อและทุกสถานการณ์ 왜냐하면 เพราะว่าอะไรครับ 그리스도를 들어야 될 사람들이 너무 많기 때문에 เพราะว่า 그렇습니다. มีผู้คนที่ต้องฟังพระคริสต์เยอะมากครับ 우리는 이거 생각하고 저거 생각해서 얘기를 못하지만 เราอาจจะคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วไม่กล้าที่จะพูดออกไป 실제 우리가 그리스도를 선포하면요 แต่เมื่อเราประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์จริง 들어야 될 사람 듣고 싶어하는 사람 의외로 많이 ๆ เรา 있습니다. ผู้คนที่อยากฟังและต้องการที่จะฟังมันจะมีมากกว่าที่เราคิดไว้ครับ 저와 여러분들은 기회가 주어진다면 สำหรับเราแล้วถ้าเราได้รับโอกาส 언제 어디서나 항상 ไม่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่เวลาใด 그리스도를 선포할 준비를 갖고 준비하셔야 돼요. ขอให้เราเตรียมพร้อมที่จะประกาศพระคริสต์ได้ทุกเมื่อครับ 그래서 이 다윗이 아직도 오시지 않은 그 그리스도를 성령의 역사로 말미암아 깨달았다는 거예요. เพราะฉะนั้นดาวิดนั้นได้ตระหนักถึงพระคริสต์ที่ยังไม่มา 이것이 다윗의 본격적인 시작입니다. นี่คือจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของดาวิดครับ 그래서 다윗은요 เพราะฉะนั้นสำหรับดาวิดแล้ว 지금도 모든 사람들이 이 위대하다고 하는 이스라엘의 아주 대단한 왕이에요. เขาเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอิสราเอลที่ผู้คนมากมายนับถือ 근데 이 다윗에게도 แต่ว่าสำหรับดาวิดคนที่เป็นแบบนี้ 큰 잘못을 하는 사건이 있었죠. ก็มีเหตุการณ์ที่เขานั้นได้ทำผิดมหันต์ครับ 그것이 사무엘하 11장 1절에서부터 27절에 나오는 밧세바 사건입니다. นั่นคือเหตุการณ์ของนางบัตเชบานะครับใน2ซามูเอลบทที่11ข้อ1ถึง27 왕이 돼가지고 왕궁을 거닐 때에 ในตอนที่เขาได้เป็นกษัตริย์และอยู่ในพระราชวัง 그 눈에 띄는 자기 희하에 있는 장군의 부인을 데려온 거죠. เขาได้มองเห็นถึงหญิงสาวคนหนึ่งที่เป็นภรรยาของแม่ทัพของเขา เขาก็พาผู้หญิงคนนั้นมา 그래서 이런 밧세바 사건을 통해서 저와 여러분들이 깨달아야 될 것은 뭐냐면요. และโดยผ่านเหตุการณ์ของนางบัตเชบานี้อะไรคือสิ่งที่เราต้องตระหนัก 해야 될 일을 하지 않으면 ถ้าเราไม่ทำในสิ่งที่เราควรทำ 하지 말아야 될 일을 하게 된다는 겁니다. เราจะทำในสิ่งที่เราไม่ควรทำครับ 왕이 돼서 เป็นกษัตริย์ 많은 사람들이 전쟁터에 나갔으면 ผู้คนมากมายออกไปทำสงคราม
비록 몸은 나가지 않았지만 그 마음은 전쟁터와 함께 해야 되는데 ถึงแม้ว่าตัวของเขาจะไม่ได้อยู่ในสนามรบแต่ใจของเขาต้องอยู่ร่วมกับพวกเขาในสนามรบ 이 왕이 돼서 너무 편안해지니까 แต่เนื่องจากเขาเป็นกษัตริย์และรู้สึกสะดวกสบาย 순간 해야 될 일을 놓친 เขา 거예요. เลยสูญเสียสิ่งที่เขาต้องทำครับ 그러니까 해서는 안 되는 죄가 들어온 겁니다. เขาจึงทำในสิ่งที่เขาไม่ควรทำนั่นก็คือความบาป 그래서 이 바세바를 갖다가 바세바에게 범죄를 한 이 일은요 아주 큰 범죄를 저지른 거예요. และสิ่งที่เขาทำบาปในเรื่องของนางบาเชบานะครับมันคือการบาปที่ใหญ่มาก 십계명의 죄를 진 ๆเพราะ 겁니다. เขาทำบาปของบัญญัติ10ประการ 다른 신을 섬기지 말라, 우상을 섬기지 말라, 여호와를 경외하라. จงสรรเสริญพระเจ้าเท่านั้นอย่านมัสการลูกเคารพอย่ามีพระเจ้าอื่น 순간 하면 안 되는 일 속에 들어가다 보니까는요 눈에 띄는 바세바가 하나님보다 더 크게 보였던 겁니다. เมื่อเขาไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เขาควรทำเขาเลยมองเห็นว่าบาเชบาใหญ่กว่าพระเจ้า 그게 우상이 되는 거예요. นั่นกลายเป็นรูปเคารพครับ 순간 여호와를 경외하지 못하는 겁니다. ในช่วงขณะหนึ่งเขาไม่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า 예배의 비밀을 놓치는 เขาได้สูญ 거예요. เสียความล้ำลึกของการนมัสการ 계속해서 이어지는 겁니다. แล้วมันจะเชื่อมโยงกันครับ 그래서 다윗이 욕을 먹게 되면 누가 욕을 เมื่อ 먹습니까? ดาวิดถูกกล่าวร้ายใครจะถูกกล่าวร้ายต่อครับ 당연히 부모가 욕을 먹게 돼요. แน่นอนเขาว่าบิดาของเขาจะถูกกล่าวร้าย 그럼 부모를 공경하라는 그 계명에도 어긋나는 거예요. งั้นเขาก็ได้ทำลายบัญญัติหนึ่งในบัญญัติ10ประการที่ให้เกียรติบิดามารดา 남의 아내를 데려왔으니까 도둑질한 거죠. เนื่องจากเขาพาภรรยาของคนอื่นมาถือว่าเขาลักขโมย 거짓했으니까 거짓말한 거지요. แล้วเขาอยู่ในความจอมปลอมเขาเลยโกหก 탐심을 가졌으니까 또 그것도 십계명 끝에 해당되는 และ 거지요. เขามีความโลภนั่นก็เป็นหนึ่งในข้อที่ฝ่าฝืนบัญญัติ10ประการ 그저 한 가지 죄인 것 같지만 อาจจะดูเหมือนว่าเขาทำผิดเพียงแค่หนึ่งอย่าง 그 죄에 깊숙이 들어가면 모든 십계명을 어긴 แต่ 겁니다. ถ้าเข้าไปลึกๆนะครับเขาฝ่าฝืนบัญญัติ10ประการทั้งหมด 중요한 것은 뭐냐? แต่ที่สำคัญคืออะไร 다윗뿐만 아니라 누구나 이러한 죄를 지을 수 있다는 거예요. ไม่ใช่มีเพียงแค่ดาวิดเท่านั้นที่ทำแบบนั้นครับแต่ไม่ว่าใครก็ตามก็สามารถทำได้เหมือนกับดาวิด 그 상황이 오지 않은 것이 감사한 เราต้อง 겁니다. ขอบคุณครับว่าขอบคุณที่ว่าเราไม่ได้อยู่ในสถานการณ์แบบนั้น 우리는 죄에서 자유할 수 있는 능력이 เพราะ 없어요. เราไม่มีกำลังที่จะเป็นอิสรภาพจากความบาปครับ 그래서 우리에게 복음만이 필요한 이유가 바로 그 이유입니다. นี่เป็นเหตุผลที่ทำไมเราจึงจำเป็นข่าวประเสริฐเท่านั้น 우리가 깨어서 해야 될 일을 하지 않으면 ถ้าเราไม่ตื่นตลอดเวลาและทำในสิ่งที่เราควรทำ 하지 말아야 될 죄가 들어오는 게 이 세상이에요. โลกใบนี้คือบาปที่จะเข้ามาที่เราไม่ควรจะทำ 결국은 그 바세바와의 사이에서 낳은 아들은 죽습니다. แล้วลูกชายที่เกิดจากนางบาเชบานะครับก็ได้เสียชีวิต 사무엘하 12장 15절에서부터 23절에 기록된 내용인데요. เป็นเนื้อหาใน2ซามูเอลบทที่12ข้อ15ถึง23นะครับ 그 바세바와의 사이에서 낳은 아들이 병에 걸렸어요. ว่าลูกชายที่เกิดระหว่างนางบาเชบากับดาวิดเนี่ยเขาเกิดป่วย 그 아들이 낳기를 위해서 기도하는데 다윗이 먹지 않고 자지 않으면서 기도한 거예요. และดาวิดก็อธิษฐานเผื่อลูกชายของเขาที่ป่วยครับอดหลับอดนอนไม่ยอมกินอาหารและอดนอน 그것을 본 신하들이 แล้วขุนนางที่มองเห็นสิ่งนี้ 우리 왕이 자식을 위해서 저렇게 기도하는데 เขามองเห็นว่ากษัตริย์ของเรานั้นอธิษฐานเผื่อลูกของเขาขนาดไหน 그 지켜보는 신하들이 안타까울 정도로 그렇게 자식을 위해서 기도한 겁니다. เขาอธิษฐานหนักขนาดที่ว่าขุนนางรู้สึกเป็นห่วงกษัตริย์ของพวกเขา 그렇게 기도했음에도 แต่ 불구하고 ถึงแม้ว่าจะอธิษฐานมากขนาดนั้นก็ตาม 그 아들이 죽은 사실을 신하들이 먼저 봤어요. ขุนนางได้มองเห็นว่าลูกชายของดาวิดนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว 그때 그 신하들이요 แล้วในตอนนั้นเหล่าขุนนางครับ 왕에 대해서 걱정을 한 겁니다. กังวลใจในเรื่องของกษัตริย์ของเขา 우리 왕이 이제 그렇게 강구하던 아들이 죽었으니 얼마나 마음이 상처가 심할까. ว่ากษัตริย์ของเราจะเสียใจและได้รับบาดแผลขนาดไหนเพราะลูกชายของเขาได้เสียชีวิต 그래서 죽었다는 사실을 보고를 못하는 순간에 있을 때 다윗이 그 사실을 보고 깨달은 거예요. และในช่วงเวลาที่ขุนนางนั้นไม่กล้าที่จะไปพูดต่อหน้ากษัตริย์ของเขานะครับดาวิดได้มองเห็นและได้รู้ครับ 아들이 죽은 사실을 신하들의 행동을 보고 아는 거죠. ได้รู้ว่าลูกชายของเขาเสียชีวิตไปแล้วโดยผ่านการกระทำหรือท่าทีของเหล่าขุนนาง 그
그리고서는 신하들한테 แล้วหลังจากนั้นเขาก็เลยไปพูดกับขุนนางครับว่า 음식을 갖고 오려는 겁니다. ไปเอาอาหารมาให้เรา 그러니까 신하들이 깜짝 놀란 แล้ว 거죠. ขุนนางก็ตกใจครับ 아이가 병들었을 때 그 아이를 낳게 하기 위해서 먹지 않고 기도했던 그 왕이 ว่ากษัตริย์คนนั้นที่อธิษฐานเผื่อลูกชายของตัวเองไม่ยอมรับไม่ยอมกินอาหาร 아이가 죽었다는 소식을 듣자마자 음식을 먹는 거예요. แต่เมื่อได้รู้ว่าลูกชายของเขาเสียชีวิตไปแล้วเขาเอาอาหารให้มาเสิร์ฟอาหารและกินอาหารนั้น 그 사실을 궁금해하는 겁니다. แล้วเราขุนนางก็สงสัยครับ 왕에게 물어보는 거예요. ก็เลยไปถามกับดาวิด 왕이여 아들이 살아있을 때는 낳게 해달라고 그렇게 간절히 기도하더니 ว่าในตอนที่ลูกชายป่วย กษัตริย์นั้นได้อธิษฐานเผื่อลูกชายขนาดนั้น 음식까지 먹지 않더니 ยอมที่จะอดอาหาร 그 아들이 죽었다는 소식을 듣고 음식을 드시는 일이 이게 뭡니까? แต่หลังจากที่ได้ยินข่าวว่าลูกชายของเขาเสียชีวิตไปแล้วทำอะไรเป็นเหตุผลที่ให้กษัตริย์กลับมากินอาหาร 다윗이 신하들한테 얘기하는 겁니다. แล้วดาวิดก็เลยพูดกับขุนนางครับว่า 아들이 살아있을 때는 ในตอนที่ลูกเรายังมีชีวิตอยู่ 하나님이 혹시 살려줄까 싶어서 당연히 하나님께 기도를 하는 การ 거예요. อธิษฐานต่อหน้าพระเจ้ามันเป็นเรื่องที่แน่นอนเพราะมีเพียงแค่พระเจ้าเท่านั้นที่จะให้ชีวิตกับเขา 이제 그 아들이 죽었을 때는 แต่ว่าในตอนนี้ลูกชายของเราได้เสียชีวิตไปแล้ว 그 아들이 내게 올 수 없기 때문에 나는 내가 이제 그 아들을 찾아가면 되지 ลู 않느냐. กชายไม่สามารถที่จะกลับมาหาเราได้งั้นเราก็ไปหาลูกชายก็พอแล้ว 신하들한테 얘기를 한 거예요. ก็ได้พูดแบบนี้ไปกับคุณนางครับ 다윗은요 สำหรับดาวิด 진정으로 믿음이 있었던 เขา 사람입니다. เป็นคนที่มีความเชื่อจริงๆครับ 비록 죄로 따지면 큰 죄를 지었지만 แน่นอนเขาว่าในด้านของความบาปเนี่ยเขาได้ทำบาปที่ใหญ่หลวง 하나님에 대한 믿음은요 절대적으로 있었어요. แต่ความเชื่อที่มีต่อพระเจ้านั้นโดยเด็ดขาดเลยครับ 주시는 분도 하나님이요 걷어가는 분도 하나님이라는 거예요. ผู้ที่มอบให้ก็คือพระเจ้าผู้ที่รับไปก็เป็นพระเจ้าเช่นกัน 그 모든 믿음의 시작이 하나님으로부터입니다. และจุดเริ่มต้นของความเชื่อทั้งหมดนั้นเริ่มต้นมาจากพระเจ้าครับ 그 다윗은요 믿음의 사람이었고 기도의 사람이었어요. ดาวิดคนนี้เป็นคนแห่งความเชื่อเป็นคนแห่งการอธิษฐาน 낫게 해달라고 기도했고 เขาอธิษฐานขอให้พระเจ้าให้การรักษา 낫지 않고 죽었을 때 แล้วในตอนที่เขาไม่ได้รับการรักษาและลูกชายของเขานั้นได้ตายไป 그 사실을 인정했어요. เขายอมรับความจริงที่เกิดขึ้น 다윗에게 기도의 응답은 나은 것도 아니고 죽은 것도 아니에요. คำตอบของการอธิษฐานของดาวิดไม่ใช่การที่ลูกชายของเขาหายมีชีวิตหรือตาย 그 기도 자체가 응답인 แต่การ 겁니다. ที่เขาสามารถอธิษฐานได้นั่นแหละคือคำตอบครับ 내가 하나님께 기도했으면 เมื่อเราอธิษฐานต่อหน้าพระเจ้า 그 기도는 반드시 응답이 된다는 คำอธิษ 거죠. ฐานนั้นจะมีคำตอบตามมาอย่างแน่นอนครับ 나은 것도 죽은 것도 더 이상 응답이 될 수 없어요. ไม่ว่าจะเป็นการมีชีวิตหรือการตายมันจะไม่ใช่คำตอบ 진짜 다윗은 기도를 알았고 기도한 사람입니다. เพราะว่าดาวิดเป็นคนที่รู้จักการอธิษฐาน และเป็นผู้ที่ทำการอธิษฐานจริง 그리고 다윗은요 ๆ แล้วดาวิดครับ 전도의 사람이었어요. เขาเป็นคนแห่งการประกาศครับ 그 다윗이 신하들에게 보여준 그 행동은요 การกระทำที่ดาวิดทำให้ขุนนางเหล่านั้นเห็น 보이지 않게 그리스도를 증거한 겁니다. เขาเป็นหลักฐานพยานเกี่ยวกับเรื่องราวของพระคริสต์อย่างมองไม่เห็นครับ 그리스도를 바라보고 그 다윗을 바라보고 신하들이 어떻게 받겠습니까? ทุกท่านคิดว่าขุนนางมองเห็นดาวิดแล้วเขาจะรู้สึกยังไง 진짜 우리 왕은 하나님을 믿는 사람이구나. เขาจะรู้สึกได้ครับว่ากษัตริย์ของเราคือผู้ที่เชื่อพระเจ้าจริง 진짜 우리 왕은 하나님의 사람이구나. ๆ กษัตริย์ของเราเป็นคนของพระเจ้าจริง 그게 전도입니다. ๆ นั่นคือการประกาศครับ 전도는 어려운 것은 아니에요. เพราะฉะนั้นการประกาศไม่ใช่เรื่องยากครับทุกท่าน 우리가 아직 믿음이 부족하고 기도가 부족하니까 그렇지. มันเป็นเพราะว่าเราขัดสนในด้านของความเชื่อและการอธิษฐาน 우리가 믿음 속에만 있고 기도 속에만 있으면 ถ้าเราอยู่ในความเชื่อและเราอยู่ในการอธิษฐาน 되어지는 것이 전도입니다. สิ่งที่จะเกิดขึ้นอัตโนมัติคือการประกาศครับ 그래서 저와 여러분들에게요. เพราะฉะนั้นสำหรับเราทุกท่าน 이 바세바의 사건은 ขอให้เหตุการณ์ของบาเชบานี้ 죄에 대한 교훈도 되지만 เป็นการบ่งบอกให้รู้ถึงความบาป 그 죄를 짓고 난 후에 해결에 대한 기도도 우리가 이해해야 되는 แต่เรา 겁니다. ต้องเข้าใจถึงการอธิษฐานกลับใจที่เกิดขึ้นโดยผ่านเหตุการณ์ของนางบาเชบานี้ 그 이후로요 다윗은 정말 해결을 했어요. เพราะว่าหลังจากนั้นครับหลังจากเหตุการณ์นี้ดาวิดได้กลับใจจริง 해결하는 것은 ๆ การคำว่ากลับใจนะครับ 그리스도께로 돌아가는 겁니다. มันหมายความว่าให้เรากลับไปสู่พระคริสต์ 내가 지었던 죄와 멀어지는 คือการ 거예요. ออกห่างจากบาปที่เราเคยทำ 실제로 다윗이 위대했던 사실은 뭐냐? แล้วเหตุผลที่ดาวิดยิ่งใหญ่เพราะว่าอะไร 마지막
나이가 들어서 죽을 때가 가까이 됐을 ใน 때 ตอนที่ดาวิดอายุเยอะแล้วในตอนที่เขาใกล้ที่จะตาย 신하들이 그 다윗 왕의 잠자리에 어린 소녀를 따뜻하게 하게 하기 위해서 같이 잠자리에 들게 했을 เรา 때요. ขุนนางนะครับพาเด็กสาวไปถวายให้กับดาวิดเพื่อที่จะให้เป็นหลับนอนร่วมกับดาวิด 다윗은 그 어린 소녀를 보호한 ในตอน 겁니다. นั้นดาวิดปกป้องเด็กหญิงคนนี้ครับ 그건 정확하게 얘기하면 완전한 해결을 한 ถ้าพูด 거죠. ได้ชัดเจนคือดาวิดกลับใจอย่าง 100% 그래서 죄를 분명히 우리가 알 때 회개 또한 반드시 같이 아는 겁니다. เพราะฉะนั้นในตอนที่เรารู้จักความบาปอย่างชัดเจน เราจะเข้าใจถึงการกลับใจอย่างชัดเจนเช่นกันครับ 우리는 연약해서 죄를 지을 수 있어요. เราอ่อนแอครับเราสามารถทำบาปได้ 부족하기 때문에 할 수 있어요. เพราะเราขัดสนเราทำบาปได้ครับ 그러나 그 이후에 회개 또한 해야 됩니다. แต่หลังจากทำไปแล้วเราต้องกลับใจเป็นด้วยเช่นกัน 우리의 능력으로 할 수 없기 때문에 เนื่องจากด้วยความสามารถของเราเราไม่สามารถที่จะกลับใจได้ 그리스도께로 돌아가는 거예요. เราจึงต้องกลับไปสู่พระคริสต์ครับ 그러니까 왕이 됐을 때 이제 그 바세바 사건이 있었는데요. แล้วในตอนที่เขาเป็นกษัตริย์นั้นมีเหตุการณ์ของนางบัชเชบานี้เกิดขึ้น 그 이후에 이제 왕으로 있으면서 거의 인생 말년에 또한 어떤 사건이 แล้ 있었느냐? วในบั้นท้ายชีวิตของเขาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น 압살롬 아들 사건이 있었죠. เกิดเหตุการณ์ของอับซาโลมครับที่เป็นลูกชายของเขา 사무엘하 15장 1절에서부터 12절까지 기록이 되어 เป็นเนื้อ 있습니다. หาใน2ซามูเอลบทที่15ข้อ1ถึง12นะครับ 그러니까 아들이 반역을 한 หรือ 거예요. ก็คือลูกชายของเขาก่อกบฏครับ 근데 여러분 중요한 사실은 뭐냐? แต่ความจริงที่สำคัญคืออะไร 우리 주변에서 우리가 인생을 살면서 일어나는 반역과 배신은요. ก็บ 가까운 ฏ 사이에서 일어나는 겁니다. การก่อกบฏหรือการหักหลังนะครับจะเกิดขึ้นจากคนใกล้ตัวเรา 반역을 일으키면 가까운 데서 일으키는 반역이 무서운 거죠. การก่อกบฏนะครับจริง ๆ การก่อกบฏจะน่ากลัวก็ต่อเมื่อคนรอบข้างก่อกบฏ 저 멀리서부터 일어난 반역은 그렇게 깐- 무섭지 การ 않아요. ก่อกบฏที่เกิดขึ้นจากไกลตัว มันไม่ค่อยน่ากลัวครับ 배신도 또한 마찬가지입니다. การหักหลังก็เช่นเดียวกัน 멀리 있는 사람의 배신은 그렇게 상처가 되지 않아요. การหักหลังของคนไกลตัวเราจะรู้สึกว่ามันก็เฉย 가까운 곳에 있는 사람의 배신이 상처가 되는 ๆ 겁니다. แต่การหักหลังของคนใกล้ตัวเราต่างหากที่จะสร้างบาดแผล 유혹도 마찬가지죠. การล่อลวงก็เช่นเดียวกันครับ 멀리 있는 사람의 유혹은 그렇게 무섭지 การ 않아요. ล่อลวงของคนไกลตัวมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น 가까운 사람을 통해서 그래서 유혹하는 겁니다. นั่นเป็นเหตุผลที่ถูกล่อลวงโดยคนใกล้ตัว 창세기 3장에 ในปฐมกาลบทที่ 사단이 뱀을 통해서 하와를 유혹할 때 3 ในตอนที่ซาตานเข้าไปในตัวงูและล่อลวงเอวา 그 유혹하기 이전에 그 하와와 뱀은 굉장히 친했다고 해요. ก่อนที่จะมีการล่อลวงเกิดขึ้นงูและเอวานั้นสนิทสนมกันอย่างมาก 그 친한 사람들 가운데 그런 일이 벌어질 수 있기 때문에 เพราะฉะนั้นจากคนใกล้ตัวเราสนิทสนมกันอาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ 그래서 인간관계가 중요한 นั่ 거예요. นเป็นเหตุผลที่ความสัมพันธ์มนุษย์ของเราจึงสำคัญครับ 그래서 내가 늘 깨어 있어야 돼. เพราะฉะนั้นเราต้องตื่นอยู่ตลอดเวลา 그래서 우리가 다윗이 강했던 것처럼 เพราะฉะนั้นเหมือนกับที่ดาวิดนั้นแข็งแกร่ง 우리가 강한 자가 돼야 เรา 됩니다. ต้องเป็นผู้ที่แข็งแกร่งเช่นกันครับ 그 강한 자가 되기 위한 그 시작이 바로 나 자신을 정확하게 아는 거예요. และจุดเริ่มต้นของความแข็งแกร่งนี้คือการที่เรารู้จักตัวเราเอง 그 압살롬 사건이 있을 때요. ในตอนที่มีเหตุการณ์ของอับซาโลมนะครับ 히무이라는 또 한 사람이 이 다윗을 저주했어요. มีคนหนึ่งที่ชื่อว่าซิเมอีนั้นได้สาปแช่งดาวิด 압살롬을 피해서 도망가는 다윗을 향해 히무이라는 사람이 저주를 했는데요. ดาวิดที่หลบหนีอับซาโลมนะครับซิเมอีเนี่ยได้สาปแช่งดาวิด 그 다윗의 옆에 있었던 장군이 แล้วแม่ทัพที่อยู่ข้างกายดาวิดนั้น 그 저주하는 시므이를 갖다 죽이려고 하니까 เขาพยายามที่จะฆ่าซิเมอีที่สาปแช่งดาวิด 다윗이 이야기를 합니다. แต่ดาวิดพูดกับแม่ทัพคนนี้ครับ 내 속으로 내 아들도 나를 배신하고 ก็ 반역했는데 แม้กระทั่งลูกชายของเราที่เกิดจากเชื้อสายของเรายังก่อกบฏแก่เราเลย 사울 왕의 친척으로 나를 저주하는 건 당연하지 การ 않겠냐. ที่เขาเป็นญาติของกษัตริย์ซาอูลและสาปแช่งเรามันเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้ว 그가 나를 저주하는 것 같지만 하나님이 그를 통하여 나에게 명령하는 거니까 เราอาจจะมองเห็นว่ามันคือคำสาปแช่งที่ซิเมอีนั้นพูดแก่เรา แต่จริง ๆ แล้วพระเจ้ากำลังสั่งแก่เราอยู่ 그를 저주하게 그냥 내버려 ปล่อย 둬라. ให้เขาสาปแช่งเราต่อไป 네, 저와 여러분들이요 ทุกท่านครับ
문제와 사건이 있을 때 ในตอนที่มีปัญหาและเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น 그 문제와 사건에서 피하려고 하지도 말고 อย่าพยายามที่จะหลบหนีออกจากปัญหาและเหตุการณ์นั้น 싸우려고도 하지 말고 และอย่าพยายามที่จะสู้ด้วยครับ 그냥 그대로 받아들이는 แค่ 겁니다. รับตามที่มันเป็น 그게 강한 자요. นั่นคือผู้ที่แข็งแกร่งครับ 그게 자신을 아는 นั่น 자입니다. คือผู้ที่รู้จักตัวเอง 그러면서 여러분들이 하나 느끼실 것이 뭐냐면 แล้วอีกหนึ่งสิ่งที่ทุกท่านต้องรู้ 압살롬과의 관계 속에서 아버지로서의 다윗보다는요 왕으로서의 다윗이에요. ในความสัมพันธ์ระหว่างอับซาโลมกับดาวิดนะครับ มากไปกว่าความสัมพันธ์ของพ่อและลูกมาเป็นความสัมพันธ์ระหว่างกษัตริย์ครับ 일반적인 아버지와 자녀의 관계 속에서도 그렇지만요. แน่นอนครับว่าในความสัมพันธ์พ่อลูกที่เป็นปกติ 이 특별히 그 가정에 그 아버지가 지도자가 되고 왕이 되면은요 แต่ว่าถ้าพ่อคนเป็นพ่อเนี่ยเป็นผู้นำเป็นกษัตริย์ 권력 때문에 เพราะอำนาจที่อยู่ในนั้น 그 가족 간의 그 관계가 유지한다는 것이 굉장히 การ 어렵습니다. รักษาความสัมพันธ์ในครอบครัวนั้นเป็นเรื่องที่ยากครับ 모든 사람들이 원하는 것이 권력이기 สิ่ง 때문에 ที่มนุษย์ทุกคนต้องการคืออำนาจ 돈이기 때문에 เนื่องจากว่าเป็นเงินทอง 그 권력과 돈 앞에서요 ต่อหน้าเงินทองและอำนาจเหล่านี้ 가족 관계를 갖다 유지한다는 것은 굉장히 힘든 겁니다. การที่เรารักษาความสัมพันธ์ครอบครัวเราไว้ของเราไว้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากครับ 저와 여러분들은 그 사실을 미리 아시고 เพราะฉะนั้นขอให้เรารู้ความจริงในเรื่องนี้ล่วงหน้า 다른 방법이 아닌 깨어 있는 방법으로 우리가 그 문제들이 오지 않도록 또 와도 그 문제를 해결할 수 있는 답이 그 답이 돼야 됩니다. และขอให้เรามีคำตอบครับว่าถึงแม้ถ้าอธิษฐานเพื่อที่จะให้เหตุการณ์เหล่านี้ไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าสมมติว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นแล้วขอให้เรามีคำตอบที่จะเอาชนะเหตุการณ์นี้ได้ 그래서요 우리가 세상적인 파란만장 그다음에 우리 성경에서 나오는 인물들의 파란만장도 있지만 우리는 공통적으로 알아야 될 것이 뭐냐면 영적인 파란만장이에요. เพราะฉะนั้นเราดูถึงการผันผวนของโลกการผันผวนที่เกิดขึ้นในพระคัมภีร์ และสิ่งที่เราจำเป็นที่เราต้องตระหนักและยึดไว้คือการผันผวนฝ่ายวิญญาณครับ 저와 여러분들의 인생은 그 어떤 불신자들 그 어떤 사람들보다도 파란만장한 인생 속으로 들어온 사람들입니다. ชีวิตของเรานั้นเป็นชีวิตที่ผันผวนยิ่งกว่าผู้ไม่เชื่อ และบุคคลทั้งหมดในโลกใบนี้ 그 증거가 뭐냐? หลักฐานนั้นคืออะไร 첫째가 저와 여러분들이요 อย่างแรกครับ 개인에서 의인이 된 겁니다. เราที่เป็นคนบาปถูกกลายไปเป็นคนชอบธรรม 개인에서 의인이 된 것만큼 파란만장한 삶이 없어요. ไม่มีอะไรที่ผันผวนไปมากกว่าการที่คนบาปกลายเป็นคนชอบธรรมแล้วครับ 개인에서 의인이 됐다는 얘기는 곧 죽음에서 생명으로 옮겼다는 การที่บอก 겁니다. ว่าจากคนบาปเข้าสู่การเป็นคนชอบธรรมมันเหมือนบ่งบอกถึงอะไรจากคนที่ต้องลงนรกนั้นไปสู่แผ่นดินสวรรค์ 영벌받아 지옥을 갈 수밖에 없었던 우리가 영생을 얻은 천국을 가는 자가 됐다는 ผู้ที่ 겁니다. ผู้ที่ตายกลับมาเป็นมีชีวิต ผู้ที่ต้องอยู่ในโทษนิรันดร์กลับมาอยู่ในชีวิตนิรันดร์ 정리하면 절망에서 소망으로 바뀐 ถ้าเรียบ 거예요. เรียงนะครับจากความสิ้นหวังเข้าสู่ความหวัง 이 땅에 아무리 많은 파란만장한 삶을 살았어도 ไม่ว่าเราจะใช้ชีวิตที่ผันผวนขนาดไหนในโลกใบนี้ 소망이 없는 사람은 절망입니다. คนที่ไม่มีความหวังคือสิ้นหวังครับ 소망 중에 소망은 ความหวังในบรรดาความหวังทั้งหมด 하늘나라의 면류관이에요. คือมงกุฎแห่งชีวิตในแผ่นดินสวรรค์ 그 소망이 없는 사람은 แล้วคนที่ไม่มีความหวังนี้ 절망할 수밖에 없는 겁니다. ก็ต้องสิ้นหวังแน่นอนครับ 그 절망 가운데 있었던 우리가 소망을 얻은 거예요. และเราที่อยู่ท่ามกลางความสิ้นหวังนั้นกลับได้รับความหวัง 그거보다 더 큰 파란만장한 삶은 없습니다. ไม่มีชีวิตที่พันผวนที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านี้แล้วครับ 그 증거가 뭐냐? แล้วหลักฐานนั้นคืออะไร 의식주를 따라서 그저 잘 살고 성공하려고 했던 우리가 เราที่ตามปัจจัยสี่ 이 땅에서 잘 살고 성공하는 수준이 아닌 ไม่ใช่ระดับที่มีชีวิตอยู่ในโลกกินดีอยู่ดีเท่านั้น 살다가 죽는 인생이 아닌 ไม่ใช่ชีวิตที่มีชีวิตไปเพื่อความตาย 그리스도와 함께 죽었다가 살아난 인생을 사는 자로 인생이 바뀐 แต่ถูก 거예요. เปลี่ยนไปเป็นผู้ที่ตายพร้อมกับพระคริสต์และมีชีวิตอีกครั้ง 예수님이 십자가에서 죽으실 때 ในตอนที่พระเยซูคริสต์ทรงตึงบนไม้กางเขน 머리에는 가시관을 쓰셨고 บนศีรษะของพระองค์นั้นสวมมงกุฎหนาม 손과 발에는 못이 박혔고 ในมือและเท้านั้นถูกตอกตะปู 옆구리 허리에는 창으로 และ 찔리셨어요. ที่เอวนั้นถูกแทงด้วยหอก 예수님의 죽음의 방법이 왜 그렇게 해야 ทำ 됩니까? ไมพระเยซูต้องตายวิธีการนี้ครับ
그건 저와 여러분들이 똑같은 그런 벌을 받았어야 되는 นั่นหมาย 거예요. ความว่าเราต่างหากที่ต้องตึงแบบนั้น 예수님이 나를 위해서 대속의 죽음을 하셨다는 얘기는 내가 죽어야 되는 그 죽음 가운데서 그렇게 대신하셨다는 การ 겁니다. ที่พระเยซูทรงตายเพื่อไถ่บาปให้แก่เรา นั่นหมายความว่าก่อนหน้านั้นเราต่างหากที่ต้องตายแบบนั้น 그래서 저와 여러분들이 결론을 내셔야 돼요. เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านมีบทสรุปครับ 나로 끝나는 인생이 아닌 ไม่ใช่ชีวิตที่จบลงที่เรา 나로부터 시작해서 แต่ขอให้เป็นชีวิตที่เริ่มต้นจากเรา 영원까지 사는 และ 사람입니다. ไปสู่นิรันดร์ 그게 뭐냐? 창조, 구원, 영생이에요. แล้วนั่นคืออะไรนั่นคือการทรงสร้างความรอดและชีวิตนิรันดร์ครับ 우리는 창조되어진 하나님의 사람입니다. เราคือคนของพระเจ้าที่ได้รับการทรงสร้าง 사람인데 어떤 사람이냐? 창조되어진 하나님의 사람이에요. เราเป็นคนเราเป็นมนุษย์ เราเป็นมนุษย์แบบไหน เป็นคนที่พระเจ้าทรงสร้าง 우린 사람인데 어떤 사람이냐? เราเป็นคนแบบไหน 오직 그리스도를 통해서 구원받은 เรา 사람이에요. เป็นคนที่ได้รับความรอดโดยผ่านพระคริสต์เท่านั้น 우리는 어떤 소망을 가진 자냐? เราเป็นผู้ที่ได้มีความหวังแบบไหน 아들이 있는 자에겐 영생이 있고 아들이 없는 자에겐 영생이 없다 ผู้ 그랬어요. ที่มีพระบุตรนั้นมีชีวิต ผู้ที่ไม่มีพระบุตรนั้นไม่มีชีวิต 그 아들 그리스도를 통해서 우리는 영생을 얻은 자입니다. โดยผ่านพระบุตรที่เป็นพระเยซูคริสต์นั้นเราได้รับชีวิตนิรันดร์ครับ 그래서 우리는 하나님의 사람이고 그리스도의 비밀을 가진 자고 성령의 증인된 자들이에요. เพราะฉะนั้นเราเป็นคนของพระเจ้า เราเป็นผู้ที่ถือครองความล้ำลึกของพระคริสต์และเราเป็นผู้ที่เป็นพยานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ 여러분 세 가지를 마지막으로 확인해 보시기 เพราะฉะนั้นใน 바랍니다. อย่างสุดท้ายครับขอให้เราตรวจสอบ3สิ่งนี้ดู 이 세상의 사람들 그들이 모르는 것이 있어요. ในคนในโลกใบนี้มีสิ่งที่พวกเขาไม่รู้ครับ 그것이 길을 모르는 거예요. นั่นคือเขาไม่รู้จักทาง 내가 곧 길이요 진리요 생명이니 나로 인하지 않고는 아버지께로 올 자가 없다. พระเยซูตรัสอย่างชัดเจนครับว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีใครไปหาพระบิดาได้โดยปราศจากทางเรา 하나님 만나는 길을 알지 못하는 นั่นหมาย 겁니다. ความว่าเขาไม่รู้จักทางที่จะไปหาพระเจ้าครับ 세상의 사람들이 아무리 훌륭해도 คนบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน 누가 봐도 저 인생 참 파란만장한 삶을 살았다고 해도 ไม่ว่าใครจะมองเขาก็จะมองว่าโอ้โหชีวิตของเขานั้นสุดยอด 그들이 하나님을 만나는 길인 그리스도의 오직 그리스도를 모른다면 แต่ถ้าเขากลับไม่รู้จักทางที่เป็นพระคริสต์เท่านั้นที่จะกลับไปหาพระเจ้า 반대로 저와 여러분들은 กลับกันครับสำหรับเราแล้ว 그거를 정확히 아는 เราคือ 자입니다. ผู้ที่รู้จักทางนั้นอย่างชัดเจนครับ 그들이 모르는 거 สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ 우리는 정확히 알고 เรา 있습니다. รู้อย่างชัดเจน 그들이 안 가진 것이 있어요. และมีสิ่งที่พวกเขาไม่ได้ถือครองครับ 다 가졌는데 เขามีทุกสิ่งทุกอย่าง 진리 되시는 그리스도를 안 가진 거예요. แต่เขาไม่มีพระคริสต์ที่เป็นความจริง 왜요? ทำไมครับ 하나님이 주시려고 했는데 못 받았으니까요. เพราะพระเจ้าต้องการที่จะให้แต่เขาไม่ได้รับ 근데 저와 여러분들은 แต่สำหรับเราทุกคน 그 그리스도를 받았는데 그 그리스도를 진리로 เรา 받았잖아요. ได้รับพระคริสต์นั้นเข้ามา แต่เรารับว่าเป็นความจริงถูกไหมครับ 그 그리스도만이 진리 และมีเพียง 아닙니까? แค่พระคริสต์เท่านั้นที่เป็นความจริง 남들이 안 เพราะ 가졌잖아요. ว่าคนอื่นเขาไม่มี 하나님이 우리에게 พ 주셨잖아요. ระเจ้าทรงมอบให้แก่เรา 그래서 우리가 가졌잖아요. และเราก็ถือครองสิ่งนี้ 남들이 모르는 거 우리는 정확히 알고 สิ่งที่คนอื่นเขาไม่รู้เรารู้อย่างชัดเจน 남들이 안 가진 거 우리가 확실히 가지면 สิ่งที่คนอื่นไม่มีเราถือครองอย่างชัดเจน 승리한 ถ้าเป็นแบบ 거죠. นั้นเรามีชัยชนะแล้วครับ 그렇다면 우리한테 남은 게 ถ้า 뭡니까? เป็นแบบนั้นสิ่งที่เหลืออยู่ของเราคืออะไร 세상의 사람들이 아무리 훌륭해도 그들이 못하는 게 있어요. คนบนโลกใบนี้ไม่ว่าเขาจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหน มีสิ่งที่เขาไม่สามารถทำได้อยู่ครับ 그들은 생명을 살릴 수 없어요. เขาไม่สามารถกอบกู้ชีวิตได้ 왜요? เพราะว่าอะไรครับ 그 안에 생명이 없어요. เพราะว่าในเขาเองไม่มีชีวิต 근데 우리에겐 생명을 주셨어요. แต่สำหรับเราพระเจ้าทรงประทานชีวิตให้กับเรา 우리에겐 그 길이 있고 그 진리가 있고 그 생명이 있고 สำหรับเราแล้วเรามีทางนั้นเรามีความจริงนั้นและมีชีวิตนั้น 그 생명을 가지고 우리는 사람을 살리는 และเรา 겁니다. ถือครองชีวิตในการกอบกู้ชีวิต 그 길이 가치가 없습니까? แล้วทางนั้นมันไม่มีคุณค่าเหรอครับ 그 진리 되시는 그리스도가 가치가 แล้ว 없습니까? พระคริสต์ผู้ทรงเป็นความจริงนั้นไม่มีคุณค่าเหรอครับ 그 생명이 가치가 และ 없습니까? ชีวิตนั้นไม่มีคุณค่าเหรอครับ 저와 여러분들한테는요. สำหรับเราแล้ว 하나님이 너무도 귀한 것을 주시고 พระเจ้ามอบสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดให้กับเรา 창조보다 더 귀한 것이 없고 ไม่มีอะไรล้ำค่าไปกว่าการทรงสร้าง 구원보다 더 귀한 것이 없고 ไม่มีอะไรล้ำค่าไปกว่าความรอด 영생보다 더 귀한 것이 ไม่มี 없는데 อะไรล้ำค่าไปกว่าชีวิตนิรันดร์ 그
그것이 창조, 구원, 영생 따로 떨어져 있는 것이 아니라 การทรงสร้างความรอดและชีวิตนิรันดร์นั้นไม่ได้แยกออกจากกัน 오직 그리스도 안에서 하나입니다. แต่เป็นหนึ่งเดียวกันในพระคริสต์เท่านั้น 그래서 하나님이 우리에게 한 가지를 주신 เพราะฉะ 거예요. นั้นพระเจ้าจึงมอบแค่สิ่งเดียวให้กับเราครับ 세상 사람들이 모르는 거, 세상 사람들이 안 가진 거, 세상 사람들이 할 수 없는 거 하나, 오직 하나 그리스도. สิ่งที่คนบนโลกใบนี้ไม่รู้สิ่งที่คนบนโลกใบนี้ไม่มีสิ่งที่คนบนโลกใบนี้ไม่สามารถทำได้หนึ่งสิ่งนั้นที่พระเจ้ามอบให้นั่นคือพระคริสต์เท่านั้น 많은 일을 해서 파란만장한 것이 아니라 ไม่ใช่ว่าเราทำหลายอย่างชีวิตของเราเลยผันผวน 하나님이 우리에게 주신 오직 그리스도 안에 있으니까 하나님 보시기에 파란만장한 겁니다. แต่เนื่องจากเราอยู่ในพระคริสต์ชีวิตของเราจึงผันผวนครับ 다윗이 그것을 깨달은 거예요. และดาวิดได้ตระหนักในสิ่งนี้ 그 다윗에게 주셨던 그 믿음, ความเชื่อนั้นที่พระเจ้ามอบให้กับดาวิด 오직 그리스도에 대한 믿음. ความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับพระคริสต์เท่านั้น 그래서 파란만장한 삶을 살았던 다윗처럼 และเหมือนกับดาวิดที่ใช้ชีวิตที่ผันผวน 저와 여러분들은 그 다윗보다 더한 파란만장한 삶이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 ขอ 축복합니다. อวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่ชีวิตของเรานั้นจะผันผวนยิ่งกว่าชีวิตของดาวิด 하나님 감사합니다. ขอบพระคุณพระเจ้า 우리의 삶이 오직 그리스도의 삶이 되게 하여 ขอ 주옵소서. ให้ชีวิตของเรานั้นจะเป็นชีวิตที่พระคริสต์เท่านั้น 오직 그리스도의 증인 되게 하여 ขอให้เราจะ 주옵소서. เป็นพยานในเรื่องราวของพระคริสต์เท่านั้น 예수 그리스도 이름으로 อธิษ 기도드립니다. ฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘. อาเมน